ว้าวอันนี้เนี่ยต้นดอกมะละขี้นกนะคะมะละขี้นกมะละขี้นกนะจ๊ะพี่น้องเจอะแยะเยอะแยะนี่มะละขี้นกยอดอ่อนๆกินกับแจ่วบองนะแซ่บๆมันจะมีรสขมบ้างนะคะเป็นยานะคะขมเป็นยาเขาปลูกนะคะให้เลื้อยกับต้นบานเย็นนะคะนี่คือต้นบานเย็นเนาะโฟโอครอกโฟโอครอกฟลาวเวอร์นะคะแต่อันนี้คือมะละขี้นกนะคะและนี่คือดอกมันนะคะถ้าเราไม่กินดอกมันเนาะสักพักมันจะกลายเป็นผลมะละขี้นกนะคะงามมากๆเลยนะคะบ้านนี้เขาปลูกได้สมบูรณ์มากพี่น้องลองหาไปปลูกดูนะอย่าลืมนะ